คนที่สลัดความโศกไม่ได้มัวทอดถอนใจถึงคนที่ตายไปแล้วตกอยู่ในอำนาจของความเศร้าโศกมีแต่ทุกข์มากยิ่งขึ้นจงดูเถิดถึงแม้คนอื่นก็กำลังจะตายไปตามยถากรรมสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ต่างตกอยู่ในอำนาจมฤตยูกำลังพากันดิ้นรนด้วยกันทั้งนั้นสัตว์ทั้งหลายตั้งความหวังอยากจะให้เป็นอย่างอื่นคือไม่ตายแต่ก็ไม่สมหวังความพลัดพรากจากกันมีอยู่เป็นประจำท่านจงพิจารณาดูความจริงแท้ของสัตว์โลกเถิดแม้จะมีคนอยู่ได้ถึง100 ปีหรือเกินกว่านั้นไปบ้างก็ต้องพลัดพรากจากหมู่ญาติทิ้งชีวิตไว้ในโลกนี้อยู่ดีเพราะเหตุนั้นเมื่อได้สดับพระธรรมเทศนาของพระท่านแล้วก็พึงระงับความคร่ำครวญร่ำไห้เสียยามเมื่อเห็นคนล่วงลับดับชีวิตไปก็ให้กำหนดรู้ว่าเขาตายไปแล้วเราจะให้เขาฟื้นคืนมาอีกไม่ได้ทีรชนผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาดพึงกำจัดความเศร้าโศกที่เกิดขึ้นเสียโดยฉับพลันเหมือนเอาน้ำดับไฟที่กำลังไหม้ลุกลามและเหมือนลมพัดปุยนุ่นผู้แสวงหาสุขแก่ตนพึงระงับความเศร้าโศกคร่ำครวญร่ำไห้ความโหยหาและความโทมนัสพึงถอนลูกศรคือความเศร้าโศกเสียให้ได้ผู้ถอนลูกศรนี้ได้แล้วก็จะมีอิสระมีความสงบได้ผ่านพ้นความเศร้าโศกทั้งปวงไม่มีความเศร้าโศกมีแต่เยือกเย็นใจชีวิตนี้น้อยนักมนุษย์